ดีค่ะพบกับดิฉันต๊อกแต๊กเซลส์นิวเกิดมายังไม่เคยเสียท่าให้ใครมีแต่ได้ท่าใหม่กลับมาค่ะและตอนนี้นะคะแต่ก็อยู่หน้าบ้านเลขที่ 80/12345 ค่ะซึ่งอยู่บริเวณลาดปลาคนอื่นลาดปลาเขาค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะมาติดตามชีวิตเด็กคนหนึ่งค่ะซึ่งเขาบอกกันว่าเป็นเด็กที่ไม่เคยทำให้พ่อแม่เสียใจเลยแล้ววันนี้เราจะไปตามติดชีวิตเขาค่ะว่าเวลาอยู่กับเพื่อนเนี่ยจะดีจริงหรือเปล่าถ้าพร้อมแล้วเตรียมเข้าสู่จินตนาการเจ้ากระต่ายน้อยในป่าใหญ่ได้เวลาสนุกแล้วสิกับโลกที่สดใสถึงเวลาปล่อยแสงนี่แหละค่ะท่านผู้ชมน้องโอ๊ตเราจะมาดูกันว่าเขาเป็นเด็กดีจริงหรือเปล่าเฮ้ยโอ๊ตแน่ตัวสุดท้ายพี่ให้นะจัดไปเรียนหนักๆชิวๆไม่ดีกว่าพี่เห็นไหมคะคุณผู้ชมน้องโอ๊ตเป็นเด็กดีจริงๆด้วยเดียนคอนเฟิร์มเอ้ามันไม่ดูนะอย่าป๊อตดิเฮ้ยพี่ใหญ่ใจหน่อยผมไม่ได้ป๊อตแต่ผมไม่อยากให้พ่อเสียใจพ่อผมสอนไว้ว่าอย่าดูดบุหรี่เหมือนพ่อโอ้ยปลื้มมากเลยค่ะเด็กคนนี้ที่ฉันปลื้มโมแหละเมื่อวานยังดูดละกูอยู่เลยไหนดูสิคนเดิมหรือเปล่านี่มันก็โอ๊ตคนเดิมนี่หว่าพ่อผมสอนไว้พอโตขึ้นอ่ะอย่าดูดบุหรี่เหมือนพ่อก็บุหรี่ที่พี่ให้เนี่ยมันยี่ห้อเดียวที่พ่อผมดูดผมจะดูดได้ไงเล่าโอ้นี่มันผลิตพ่อดูดแล้วเนี่ยเองเลยดูดไม่ได้โอ้โหดูดยี่ห้อเดียวกันเองอีกใจเย็นนะใจเย็นเดี๋ยวกูซื้อให้ใหม่จบข่าว